ทุกคนฝนตกหนักไม่หนักนะเดี๋ยวพาไปดูนี่ก็อึมครึมมาอีกแล้วนะครับตกหนักไม่หนักดูเอาเองแล้วกันน้ำในสระเต็มจนจะล้นอยู่แล้วครับน้ำจะล้นแล้วนะครับโอ้เต็มเลยนะครับถ้าวันนี้ตกหนักอีกนี่ล้นสระแน่นอนนะฮะเชียงรายฝนตกหนักนะครับ